วัสดีครับก่อนที่จะเริ่มการบรรยายในครั้งนี้ครับมีใครอยากจะแนะนำตัวก่อนไหมครับเชิญครับเอค่ะเอครับผมครับวัดครับวัดครับคุณครับแพลวค่ะแพรครับคุณครับเล็กครับเจนครับคุณครับผมครับผมก็ขอแนะนำตัวนะครับผมชื่อนายธนภูมิวงศ์ไพนะครับวันนี้จะมาบรรยายในหัวข้อเรื่อง Tip and Trick for TOEIC Exam ครับซึ่งก่อนที่จะเริ่มการบรรยายในครั้งนี้ขอให้ทุกคนปิดเครื่องสื่อสารต่างๆทุกชนิดครับเพื่อไม่เป็นการรบกวนผู้บรรยายและผู้ฟังคนอื่นนะครับคนครับหัวข้อแรกของเราก็คือ TOEIC นะครับโอเคครับมีใครรู้จักคำว่า TOEIC ไหมครับผมเชื่อได้ว่าหลายๆคนก็น่าจะรู้จักคำนี้เป็นอย่างดีครับเพราะว่าเมื่อไม่นานนี้มหาลัยได้มีการจับสอบ TOEIC ขึ้นมาครับซึ่งผมเชื่อว่าหลายๆคนในห้องนี้ก็จะได้สอบไปเรามาดูนะครับว่า TOEIC ความหมายที่แท้จริงคือหมายความว่าอะไรครับ TOEIC มีคำย่อมาจากคำว่า Test of English for International Communication ก็คือแปลอย่างคร่าวๆจะแปลได้ว่าเป็นการทดสอบภาษาอังกฤษเพื่อการสำหรับการสื่อสารในระดับสากลนะครับก็คือในตัวข้อสอบนี้ถูกทำขึ้นมาโดย ETS นะครับก็คือตัวย่อมาจากคำว่า Educational Testing Service นะครับก็คือตัวบริษัทนี้เขาจะอยากจะใช้ข้อสอบตัวนี้เป็นการในการชี้วัดความรู้ทางด้านภาษาอังกฤษของผู้ที่เข้ามาสอบครับซึ่งคนที่เข้ามาสอบนั้นจะสามารถนำผลสอบที่ได้ไปยื่นสมัครในการทำงานได้ในทั่วโลกนะครับแล้วก็คะแนนสอบจะมีระยะเวลา2 ปีนะครับไม่ทราบว่าในหัวข้อแรกนี้มีใครมีข้อสงสัยไหมครับโอเคครับถ้ายังไม่มีผมขอผ่านไปหัวข้อต่อไปครับหัวข้อต่อไปก็คือ Kind of State in TOEIC ครับเมื่อเรารู้จักข้อสอบ TOEIC แล้วเราก็มารู้กันว่าในข้อสอบ TOEIC นั้นมีการสอบประเภทใดบ้างครับซึ่งผมจะขอถามทุกคนก่อนครับในเมื่อทุกคนก็น่าจะเคยเห็นข้อสอบ TOEIC ผ่านมาบ้างแล้วอยากถามว่ามีใครพอจะทราบครับว่า TOEIC มีการสอบประเภทไหนบ้างครับเชิญครับ Listening ขอบคุณครับ Writing ขอบคุณครับ speaking ค่ะ Speaking ขอบคุณครับ listening Listening ขอบคุณครับขออนุญาตจดครับ อย่างแรกก็คือจะมี listening นะครับอย่างที่2ก็จะมี reading นะครับอย่างที่3ก็จะมี speaking นะครับอย่างที่4ก็จะมี writing ครับงั้นเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าคำตอบที่ได้นั้นตรงกับข้อมูลกับที่ผมหามาหรือเปล่านะครับเรามาดูครับข้อสอบTOEICนั้นมีทั้งหมด4 พาร์ทเป็นหลักๆนะครับก็คือมี listening part ก็คือจะเป็นการทดสอบผู้เข้าสอบด้วยการพูดผ่านวิทยุแล้วให้ผู้เข้าสอบทำความเข้าใจกับข้อความที่ได้รับนะครับแล้วก็ตอบคำถามไปส่วนข้อ2คือ reading part นะ reading part ก็คือจะมี passage หรือว่าข้อความให้เราอ่านแล้วจับใจความสำคัญให้ได้แล้วตอบคำถามครับส่วน speaking part ก็จะเป็นการหมวดการ speaking ครับจะเป็นการทดสอบแกรมมาในการพูดของผู้เข้าสอบส่วน writing ข้อสุดท้ายก็คือเป็นการเขียนซึ่งข้อสอบก็น่าจะเป็นพวกประมาณจดหมายอะไรครับให้เขียนแล้วให้ถูกหลักไวยากรณ์ครับไม่ทราบว่าก่อนจะจบหัวข้อนี้มีใครมีข้อสงสัยไหมครับเชิญครับอยากจะรู้ว่าTOEICเนี่ยจะมีการสอบด้าน speaking กับ writing เนี่ยเมื่อไหร่ครับ เป็นคำถามที่น่าสนใจครับแต่มันอยู่นอกเหนือสโคปที่ผมจะนำมาเสนอในครั้งนี้ผมจะขอตอบในช่วงพักเบรกครับความยากจนครับ
ครับมีใครมีข้อสงสัยอีกไหมครับเดี๋ยวไม่มีถ้างั้นผมขอพาไปหัวข้อต่อไปนะครับส่วนหัวข้อต่อไปของเราก็คือเราจะอธิบายใน2พาร์ทแรกที่เราได้เขียนไว้ครับก็คือ listening กับ reading ครับเนื่องจากในเมืองไทยจะมีการสอบTOEICในพาร์ททั้ง2พาร์ทนี้เป็นหลักนะครับผมก็เลยยก2พาร์ทนี้มาพูดเป็นหลักครับเรามาดูครับข้อสอบ listening ของTOEICจะมีด้วยกัน4พาร์ทเป็นหลักครับก็คือ photograph question and response conversation แล้วก็ short talk ครับซึ่งในแต่ละพาร์ทก็จะมีความแตกต่างกันไปครับลองดูจากตัวอย่างแรกครับ photograph ก็คือส่วนด้านก็จะเป็นรูปครับข้อสอบนั้นก็คือจะให้เราอธิบายรูปภาพออกมาให้ได้โดยการฟังจากวิทยุที่ทางกรมสอบเขาเปิดให้ฟังครับส่วนข้อที่2คือ question and response question and response ก็คือการที่เสียงในวิทยุจะถามเรามาคำถามหนึ่งครับแล้วให้เราเลือกช้อยคำตอบที่ตอบให้ตรงกับคำถามนั้นๆครับส่วน conversation ก็คือการที่เราได้ฟังบุคคล2บุคคลพูดคุยกันนะครับแล้วให้เราจับใจความสำคัญให้ได้ว่าเขาพูดคุยเรื่องอะไรแล้วตอบคำถามที่อยู่ในข้อสอบให้ถูกต้องนะส่วนสุดท้าย short talk ก็คือเป็นการที่เราได้ฟังบุคคลหนึ่งพูดจาให้ข้อมูลเกี่ยวกับเราขึ้นมาอย่างหนึ่งครับแล้วให้เราจับใจความสำคัญว่าเขาพูดเกี่ยวเรื่องอะไรมีอะไรบ้างแล้วให้เราตอบถามลงไปในข้อสอบให้ถูกต้องและสอดคล้องครับซึ่งเราก็จะมาดูนะครับว่าเทคนิคในการทำข้อสอบในพาร์ทนี้มีอย่างไรบ้างครับตามหัวข้อครับ5 Great Tips to Master TOEIC Listening ครับก็คือ5เคล็ดลับในการทำข้อสอบTOEICในด้าน listening ให้อยู่ในระดับที่ดีครับก็คือข้อแรกคือ repeat ครับก่อนในสอบทุกคนก็ต้องทำกันบ่อยครับ repeat ก็คือการที่เราทบทวนและลองทำข้อสอบเก่าๆดูนะครับซึ่งจะเป็นการตัวที่เสริมความมั่นใจเราแล้วทำให้เราสามารถทำข้อสอบได้อย่างมีประสิทธิภาพมากขึ้นครับส่วนข้อที่2คือ read ก็คือการอ่านให้ถี่ถ้วนและมีความรอบคอบครับการอ่านคำถามให้ถี่ถ้วนและรอบคอบนั้นจะทำให้เราสามารถตอบคำถามได้อย่างตรงประเด็นและได้คะแนนในข้อนั้นๆครับส่วนข้อที่3คือ time ครับคือในการเวลาการสอบ listening นี้ครับเขาจะให้เวลามาประมาณ45นาทีครับซึ่งข้อสอบทั้งหมดมีประมาณ100ข้อดังนั้นเราต้องรู้จัก manage เวลาในแต่ละข้อครับสมมติถ้าเราเสียเวลาในข้อนั้นมากเกินไปจะทำให้เราได้คะแนนในข้อถัดมาน้อยลงครับส่วนข้อที่4นั่นคือ concentrate ครับข้อที่4ก็คือการตั้งใจฟังครับตั้งใจฟังก็คือในระหว่างที่เขาพูดมาเราต้องมีความตั้งใจและจับใจความสำคัญให้ได้ว่าเขาพูดเกี่ยวกับเรื่องอะไรครับถ้าเราสามารถจับใจความตัวนี้ได้จะทำให้เราสามารถตอบคำถามและได้คะแนนในข้อนั้นๆได้ครับข้อสุดท้ายคือ predict ในกรณีที่เราฟังตัวอย่างที่เขาพูดไม่ทันเนื่องจากข้อสอบ listening นั้นจะมีการพูดตัวอย่างเพียงแค่ครั้งเดียวครับจึงมีโอกาสสูงมากที่เราจะสามารถพลาดรายละเอียดบางจุดไปการ predict ก็คือเราจะ predict จากข้อมูลที่เราได้ฟังครับอย่างคร่าวๆแล้วลองโยงเรื่องราวดูว่าเรื่องราวที่เขาพูดมานั้นเกี่ยวกับอะไรแล้วคาดเดาคำตอบไปในทิศทางนั้นนะครับจะทำให้เรามีโอกาสได้คะแนนมากขึ้นครับก่อนจะจบพาร์ทนี้มีใครมีข้อสงสัยไหมครับไม่มีถ้าผมไปข้อต่อไปข้อต่อไปก็คือ reading นะครับเป็นส่วนที่2ของข้อสอบ TOEIC ครับเรามาดูกันนะว่าเขาจะมีลักษณะยังไงบ้างครับก็จะแบ่งเป็น3พาร์ทหลักๆครับจะมีข้อสอบทั้งหมด100ข้อแต่เวลาสอบทั้งหมด75คะแนนครับซึ่งจะแบ่งเป็น3พาร์ทคือ incomplete sentence incomplete sentence คืออะไรต้องหมายความว่าเป็นประโยคที่ไม่มีความสมบูรณ์ครับซึ่งจากตัวอย่างคือเขาจะให้ประโยคที่มีช่องว่างครับแล้วจะมีช้อยมาให้แล้วเราต้องตอบคำถามด้วยการเลือกคำนามหรืออะไรก็ตามที่ให้สอดคล้องกับโจทย์นะครับส่วนข้อที่2นั่นคือ trait completion ครับ trait completion คือการทำให้ข้อความตัวนั้นมีความสมบูรณ์ครับซึ่งในบทความที่เป็นตัวอย่างนี่คือเป็นการเขียนจดหมาย
สักอย่างครับ แต่เขาจะให้เราเพิ่มคำศัพท์ลงในช่องว่างให้มันถูกหลักไวยากรณ์ตามที่คนทั่วไปเขาเขียนจดหมายครับแล้วข้อสุดท้ายคือ reading comprehensive ตัวนี้จะเป็นตัวที่ทำให้ทุกๆคนที่เข้าไปสอบนั้นเสียเวลามากที่สุดครับเนื่องจากข้อสอบจะเป็นแบบ unseen passage ครับก็คือเป็นข้อความที่เราไม่เคยเห็นมาก่อนครับทำให้เราเสียเวลาในการอ่านมากและทำให้เราเสียเวลาในการทำข้อสอบนั้นๆจนทำข้อสอบข้อที่เหลือไม่ทันครับแล้วมาดูนะว่าเรามีเทคนิคการจัดการยังไงดีครับจากรูปภาพข้างบนครับก็คือเวลาในหมวด reading นั้นมีความสำคัญเป็นอย่างมากครับเนื่องจากเวลาที่เขาให้เหมือนจะมีเยอะคือนั่นคือ75 นาทีครับแต่แพสเซจที่เขาให้อ่านนั้นมีมากกว่าที่เราจะอ่านครับดังนั้นtimeเป็นตัวแรกครับคือตัวสำคัญที่เราควรจะจัดการครับก็คือการ manage เวลาในแต่ละข้อนั้นมีความสำคัญเป็นอย่างมากสมมติถ้าเราจัดการเวลาผิดแล้วเราทำในข้อนั้นนานมากเกินไปข้อถัดไปเราก็จะทำไม่ทันแล้วเราทำให้เราเสียคะแนนในข้อนั้นๆครับต่อมาตัวที่ช่วยลดเวลาในการทำก็คือคีย์เวิร์ดครับให้เรานึกภาพสมมติถ้าเรามีบทความหนึ่งนะครับสมมติว่าเขาถามสักอย่างที่เกี่ยวกับเรื่องไฟติ้งครับตัวนี้จะเป็นคีย์เวิร์ดของเราครับแล้วเราจะสามารถใช้คีย์เวิร์ดตัวนี้ในการหาได้ในแพสเซจครับสมมติถ้าเราไล่หาแพสเซจแล้วเราเจอคำว่า fighting เราจะมีโอกาสเจอคำถามเจอคำตอบที่สามารถตอบในคำถามนั้นได้เร็วมากกว่าที่เราไปนั่งไล่อ่านทุกๆบรรทัดครับส่วนข้อที่3คือ don't rush ครับ don't rush ก็คืออย่าเร่งรีบมากเกินไปอย่างที่ผมพูดก็คือเวลาเป็นสิ่งสำคัญที่ต้องจัดการใช่ไหมแต่การเร่งรีบเกินไปจนทำให้เราอ่านคำถามนั้นไม่ถูกต้องจะทำให้เราเกิดความผิดพลาดและตอบข้อสอบข้อนั้นผิดได้ครับดังนั้นทุกอย่างควรจะต้องมีความพอดีครับจับเวลาให้ถูกแล้วไม่ควรต้องรีบเกินไปครับอ่านให้ละเอียดถี่ถ้วนก่อนแล้วค่อยต่อครับส่วนข้อท้าย reading นี่จะมีทุกข้อครับเพราะว่าในข้อสอบตัวอีกนั้นก็ต้องมีคนที่ทำไม่ทันอยู่แล้วเนื่องจากข้อสอบมีปริมาณเยอะหรือไม่ก็ผู้สอบนั้นไม่สามารถจัดการเวลาในการทำข้อสอบเนี่ยข้อได้ทันครับคริติกนี้ก็จะช่วยเราครับคริติกนี้ก็คือช่วยเราในเรื่องสมมติถ้าเรามีคีย์เวิร์ดนึงครับแล้วเวลาในการสอบนั้นเหลือน้อยเต็มทีครับเราใช้ตัวคีย์เวิร์ดนี้ครับในการคริติกคำตอบอย่างเช่น fighting อย่างที่ยกตัวอย่างครับเราใช้คำนี้ครับในการตอบคำถามนั้นโดยที่เราจะได้ข้ามไปข้อต่อไปได้เร็วขึ้นโดยที่เราจะสามารถทำข้อสอบได้ทันเวลาได้ครบทุกข้อครับก่อนจะไปหัวข้อต่อไปมีใครมีข้อสงสัยไหมครับโอเคครับไม่มีถ้างั้นผมขอข้ามไปข้อต่อไปข้อต่อไปก็คือเป็น simple tip นะ simple tip ก็คือเป็นทิปที่หรือเคล็ดลับที่นอกเหนือที่ผมเคยพูดไปในแต่ละพาร์ทครับ simple tip ก็คือเป็นการเตรียมตัวแบบย่อยๆในการก่อนที่จะเข้าไปสอบข้อสอบตัวเองครับซึ่งเราจะมีเป็นวิดีโอให้ดูนะครับอันนี้เขาจะนำเสนอเป็นในการวาดรูปครับแต่ในแต่ละข้อนั้นจะมีความเกี่ยวข้องกับการเตรียมตัวในการสอบไม่ว่าจะเป็นสามารถใช้ได้ไม่ว่าจะเป็นสอบโทอีกหรือว่าสอบในมหาลัยที่เราสอบกันครับคือข้อแรกคือให้เราหมั่นทบทวนเป็นระยะเวลานานครับก็คือมันจะสอบข้อสอบคือDon't cramก็คืออย่าโหมอ่านหนังสือหนักภายในวันเดียวซึ่งเราจะชอบทำกันบ่อยก็คือการอ่านหนังสือภายในคืนเดียวหรือว่าเรียกว่าวันไนท์มิราเคิลอะไรอย่างเงี้ยครับเราก็จะชอบทำกันบ่อยซึ่งทำแบบนั้นมันไม่สามารถทำให้การสอบนั้นมีประสิทธิภาพก็คือเราต้องหมั่นทบทวนครับข้อที่3ก็คือสอนเพื่อนๆของคุณครับในการสอนเพื่อนของคุณจะเป็นการทำให้ตัวคุณนั้นได้ทบทวนสิ่งที่คุณได้อ่านมาไปในตัวเลยครับจะทำให้คุณนั้นจดจำสิ่งที่อ่านได้ดีกว่าที่คุณอ่านเองครับส่วนข้อที่4ก็คือ mark key point นั่นคือการมาพวกคีย์เวิร์ดที่สำคัญครับอย่างเช่นถ้าเราเห็นคีย์เวิร์ดตัวนี้เราจะนึกถึงองค์ประกอบโดย
ยรวมของข้อความที่เราเคยอ่านจะทำให้การจดจำของเรานั้นดีขึ้นครับส่วนข้อที่5คือ sleep well ครับแน่นอนครับการพักผ่อนที่ดีจะทำให้ร่างกายเรามีสุขภาพแข็งแรงและเมื่อสุขภาพเราแข็งแรงแล้วสุขภาพจิตเราก็จะแข็งแรงทำให้มีประสิทธิภาพในการทำข้อสอบได้มากขึ้นครับก่อนที่จะจบพาร์ทนี้มีใครมีข้อสงสัยไหมเดี๋ยวไม่มีถ้านั้นไม่รู้ว่าไปโอเคครับก่อนที่เราจะมาเบรกครับขอให้ทุกท่านทำรีวิวควิซที่ได้แจกไปก่อนหน้าที่จะทำการบรรยายเลยครับเมื่อทำเสร็จแล้วขอให้ส่งมาตอนหลังเบรกครับโอเคครับถ้างั้นก็ขอพักเป็นเวลา5 นาทีครับเข้าสู่การบรรยายอีกครั้งนะครับหลังจากเบรกจากรีวิวควิซที่ผมได้รับจากทุกคนครับก็คือได้เห็นคำตอบมีความน่าสนใจมากเลยครับแสดงว่าการบรรยายในครั้งนี้ทุกคนก็สามารถเข้าใจไม่น้อยก็มากครับแล้วหัวข้อถัดไปไม่มีใครสงสัยครับถ้างั้นผมขออีก5 นาทีส่วนในช่วงเบรกที่คุณเซงได้ถามคำถามไว้ว่าข้อสอบ speaking และ writing จะจัดเมื่อไหร่ผมได้ชี้แจงไปแล้วไม่ทราบว่าเข้าใจไหมครับโอเคครับถ้างั้นขออนุญาตลงแล้วในส่วนถัดมาก็จะเป็นส่วนสรุปในแต่ละหัวข้อนะครับซึ่งเราก็จะมาดูในตอนแรกคือเป็นหัวข้อแรกคือเป็นโทอีกนะครับโทอีกทุกคนก็ได้รู้แล้วว่ามันคืออะไรนะครับก็คือเป็นบทเป็นข้อสอบที่สามารถชี้วัดความสามารถทางด้านภาษาอังกฤษของผู้ที่เข้ามาสอบนะครับส่วนข้อที่2คือ type of test ก็คือการสอบประเภทต่างๆในข้อสอบโทอีกครับว่ามีประเภทใดบ้างเนื่องจากที่ได้เห็นได้เขียนลงไปแล้วก็คือมีความสอดคล้องกับที่ผมถามมาครับส่วน2 พาร์ทนี้ก็คือเป็น2 พาร์ทที่เราได้ยกตัวอย่างมาจาก Type of Test นะครับซึ่ง2 พาร์ทนี้ก็จะมีเทคนิคสำคัญก็คือการที่เรา manage เวลาให้ได้ดีนะครับเมื่อ manage เวลาได้ดีนั้นจะทำให้เราทำข้อสอบได้เร็วแล้วมีเวลาในการตรวจทานมากขึ้นครับส่วนข้อสุดท้าย Simple Tip ก็คือเป็นทิปง่ายๆในการเตรียมตัวก่อนที่จะเข้าห้องสอบนะครับนี่ครับครับส่วนต่อมาก็จะเป็นส่วนที่ประเมินผู้บรรยายเองครับก็คือให้ทุกคนประเมินโดยสแกนผ่าน QR code ตัวนี้ครับแล้วก็ช่วยประเมินภายใน 10-15 วันด้วยครับแล้วก็สมมติถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมจากหัวข้อต่างๆเมื่อกี้แต่ยังคิดไม่ออกก็สามารถติดต่อผมมาได้ที่ทางอีเมลนี้ครับแล้วก็ขอขอบคุณสำหรับการบรรยายในงานครั้งนี้ครับเข้าสู่การบรรยายอีกครั้งนะครับหลังจากเบรกจากรีวิวควิซที่ผมได้รับจากทุกคนครับก็คือได้เห็นคำตอบมีความน่าสนใจมากเลยครับแสดงว่าการบรรยายในครั้งนี้ทุกคนก็สามารถเข้าใจไม่น้อยก็มากครับแล้วหัวข้อถัดไปไม่มีใครสงสัยครับถ้างั้นผมขออีก5 นาทีส่วนในช่วงเบรกที่คุณเซงได้ถามคำถามไว้ว่าข้อสอบ speaking และ writing จะจัดเมื่อไหร่ผมได้ชี้แจงไปแล้วไม่ทราบว่าเข้าใจไหมครับโอเคครับถ้างั้นขออนุญาตลงแล้วในส่วนถัดมาก็จะเป็นส่วนสรุปในแต่ละหัวข้อนะครับซึ่งเราก็จะมาดูในตอนแรกคือเป็นหัวข้อแรกคือเป็นโทอีกนะครับโทอีกทุกคนก็ได้รู้แล้วว่ามันคืออะไรนะครับก็คือเป็นเป็นข้อสอบที่สามารถชี้วัดความสามารถทางด้านภาษาอังกฤษของผู้ที่เข้ามาสอบนะครับส่วนข้อที่2คือ type of test ก็คือการสอบประเภทต่างๆในข้อสอบโทอีกครับว่ามีประเภทใดบ้างเนื่องจากที่ได้เห็นได้เขียนลงไปแล้วก็คือมีความสอดคล้องกับที่ผมถามมาครับส่วน2 พาร์ทนี้ก็คือเป็น2 พาร์ทที่เราได้ยกตัวอย่างมาจาก Type of
ณนี้ก็จะมีเทคนิคสำคัญก็คือการที่เรา manage เวลาให้ได้ดีนะครับ เมื่อ manage เวลาได้ดีนั้นจะทำให้เราทำข้อสอบได้เร็วแล้วมีเวลาในการตรวจทานมากขึ้นครับส่วนข้อสุดท้าย simple tip ก็คือเป็นทิปง่ายๆในการเตรียมตัวก่อนที่จะเข้าห้องสอบนะครับโอเคครับครับส่วนต่อมาก็จะเป็นส่วนที่ประเมินผู้บรรยายเองครับก็คือให้ทุกคนประเมินโดยสแกนผ่าน QR code ตัวนี้ครับแล้วก็ช่วยประเมินภายใน 10-15 วันด้วยครับแล้วก็สมมติถ้าใครมีคำถามอะไรเพิ่มเติมจากหัวข้อต่างๆเมื่อกี้แต่ยังคิดไม่ออกก็สามารถติดต่อผมมาได้ที่ทางอีเมลนี้ครับแล้วก็ขอขอบคุณสำหรับการบรรยายในงานครั้งนี้